และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมหลาย ID หรือว่าฟาร์มแบบ AFK นะครับบางครั้งมือถือหรือคอมของเราเนี่ยต้องใช้ทำหลายอย่างและการเปิดเกมนานๆก็ทำให้เครื่องแหลกแบตหมดเร็วแล้วก็ใช้พื้นที่เยอะช่วงนี้ผมเลยลองใช้ LD Cloud ซึ่งเป็นเหมือน Cloud Phone ที่สามารถเล่นเกมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงแม้ว่าคุณจะปิดแอปล็อกหน้าจอหรือปิดคอมเกมก็ยังทำงานต่ออยู่บนคลาวด์สามารถเปิดได้หลายเครื่องพร้อมกันแล้วก็ควบคุมจาก PC หรือเบราว์เซอร์มือถือได้ง่ายๆซึ่งช่วยมากสำหรับคนที่ฟาร์มหรือเล่นหลาย ID ถ้าใครอยากลองเนี่ยผู้ใช้ใหม่สามารถสมัครผ่านลิงก์ของผมในคำอธิบายเพื่อจะลองใช้คลาวด์โฟน 6 ชั่วโมงในราคาเพียง $0.1 และยังมีส่วนลดพิเศษ 50% สำหรับผู้ชมช่องผมถ้าสนใจสามารถกดลิงก์ใน description ด้านล่างแล้วลองใช้ดูได้เลยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางสำหรับวิชาสายสตอมกัดนะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของการนำมาเล่นในส่วนของกิลลีกหรือว่าคอนเทนต์ที่เป็น PVP สเกลใหญ่นะครับก็คือมีคนเล่นหลายๆคนเนาะเหตุผลนะครับเพราะว่าสกิลสตอมกัดของวิชาเนี่ยนะครับมีความแรงถึง 4,500% เลยนะครับคือต้องบอกว่าโคตรแรงชิบหายเลยนะครับถ้าเกิดว่ายิ่งมีพระลิงก์เนี่ยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับกิลหลายๆกิลนะครับเขาก็เริ่มสนใจที่จะเอาวิชานะครับมาเล่นในส่วนของกิลลีกแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่เล่นสายเวทอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบอัลเคมิสแพนอย่างเงี้ยหรือว่าในส่วนของเศษถ้าเกิดว่าอยากลองเล่นวิชานะครับเพื่อที่จะเอาไปเล่นในกิลลีกเนาะยังไงก็ลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลยนะฮะโอเคอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเตตัสก่อนเนาะสเตตัสที่ผมอัพไว้เนี่ยนะครับก็จะเป็นวิด59อิน99แล้วก็เด็ก70นะครับซึ่งตรงส่วนของเด็กกับอินเนี่ยนะครับเราจะมาดูในส่วนของ level casting time นะครับกับ fix casting นะครับให้ลบ 60% เลยนะก็คือเอาตันเพดานเลยนะครับเพื่อที่จะเอาความเร็วในการร่ายนะครับให้เร็วที่สุดเลยนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับสเตตัสอื่นๆของผมเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเจาะอยู่ที่234เนาะแล้วก็มีเอ็มดาเมจอยู่ที่125.65นะครับซึ่งวิสาเนี่ยนะครับในสกิลแพสซีฟของเขาเป็นสกิลที่จะเพิ่มเอ็มดาเมจเยอะอยู่แล้วนะครับก็เลยจะเห็นว่าเอ็มดาเมจของผมนะครับขึ้นไปถึง125.65% เลยนะครับแล้วก็ PP damage reduct อยู่ที่1211นะครับกับโบนัสอยู่ที่ 1,100 เนาะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของสกิลเนาะอันดับแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นไฟโบนะครับโซสไตล์นะครับโคโบไลติงโบเนี่ยอันนี้จะอัพ5นะครับแล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยไฟวอลฟอร์ดไดเวอร์ทันเดอร์ซอมเนี่ยนะครับจะอัพ3แล้วก็5เนาะนะครับแล้วก็จะมีอินเคส SP Recovery นะครับ9เพื่อที่จะให้มันครบ40แต้มนะฮะในส่วนของคลาสถัดมานะครับก็จะมีไซส์นะครับแล้วก็ลงไปที่ไฟพิล่าเพื่อที่จะเอาเมเทโอสตอมนะครับแล้วก็เตต้าวอเทค3นะครับวอเตอร์บอลนะครับเพื่อที่จะมาเอาสกิลสตอมกัดนะเห็นไหมว่าสตอมกัดเนี่ยแรงมากเลยนะแต่ว่าต้องอัพที่เลเวล10นะครับซึ่งตรงเนี้ยความแรงมันจะอิงกับการที่คุณเนี่ยจะไม่ทำให้ศัตรูติดฟรีซแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ศัตรูติดฟรีซเนี่ยนะครับคุณก็สามารถที่จะใส่ไปที่เลเวล9ก็ได้ตรงส่วนนี้ก็ต้องเลือกแล้วกันนะถัดมาผมจะเอาเควกแมวไว้3นะครับเพื่อที่จะให้มันเป็น40ทับ40นะฮะแล้วก็ในส่วนของไฮคลาสนะครับก็จะเป็นนาปาวอลแคน5นะครับที่จะลงมาเป็นในส่วนของสกิลลบแลนเนาะแล้วก็จะเป็นแพสซีฟที่ผมบอกนะครับก็คือการเพิ่มเอ็มดาเมจโบนัส 30% นะครับซึ่งเยอะมากเนาะแล้วก็ MDK 20% ให้กับตัวเองนะฮะแล้วก็ถัดมาจะเป็น Elemental Awareness 5นะครับ Elemental Resistance นะครับ5นะครับแล้วก็ Teleport 1นะครับ Elemental Control นะครับทีนี้นะครับแต้มมันจะเหลือ12แต้มเนาะเราอาจจะมาอัพเควกไมล์ให้มันเต็ม10ก็ได้นะฮะแล้วก็อีกสกิลนึงเนี่ยจริงๆก็อาจจะเป็นไฟวอลก็ได้นะครับที่เหลือนะครับซึ่งไฟวอลนะครับมันก็จะทำให้ศัตรูที่ไม่มีเอนดิลนะครับเดินเข้ามาหาเรายากหน่อยแต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้นะสำหรับส่วนของไฟวอลเนาะการตั้งเซตติ้งสกิลนะครับผมก็จะเอาลบแลนไว้อันดับ1นะครับแล้วก็เมเทลซอมนะครับแล้วก็ล้างดีบัฟนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นเตต้าวอลเทคแล้วก็โครนนะครับแล้วก็จะมีสกิลสตอมกัดไว้ตรงนี้เนาะส่วนตั้งอัตโนมัติเนี่ยนะครับก็จะเป็นสตอมกัดนะครับแล้วก็ไซส์นะครับเอาไว้ขุดนะครับแล้วก็จะมี Energy Code ทางด้านล่างนะครับของในหน้าสกิลเนี่ยนะครับมันก็จะมีในส่วนของกิลอยู่นะครับตรงนี้ก็จะมีการอัพอิงนอฟเดฟเต็มเลยนะครับแล้วก็ Character DK เอาไว้45พอนะสำหรับผมนะแล้วก็เดฟเนี่ยนะครับผมจะเอาไว้ทั้งหมด40เนาะไอ้ตรงนี้มันก็จะเหลือนะครับเดี๋ยวพอรอเลเวลอัพนะครับเราก็จะมาอัพค่าเจาะเกาะต่อเนาะอันนี้ก็เก็บไว้นะครับอาจจะไม่ต้องอัพทุกอย่างให้มันเต็มก็ได้นะแล้วก็ในส่วนถัดมานะครับก็คือเรื่องของสวมใส่เนาะสามารถที่จะใส่เป็นอาวุธมือเดียวบวกกับโล่นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความถึกได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะใส่เป็นคาถาโคนอสนะครับสำหรับคาถา2มือก็ได้นะเอาเป็นในเรื่องของความแรงนะครับถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าในตี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะดูแลเราได้นะครับไม่โดนแอดนะครับหรือว่าไม่โดนเรียกว่าแบบพวกไนท์อะไรพวกนี้มาไล่ตอดนะหรือว่าพาราอย่างเงี้ยเนาะนะครับก็จะมีปัญหานะครับก็ให้ลองดูในเรื่องของตี้แล้วกันนะครับในส่วนของคาถาโคนอสเนี่ยนะครับก็จะมีความแรงมากกว่าในส่วนของคาถามือเดียวนะครับแต่ว่าคาถามือเดียวเนี่ยเขาก็จะใส่โล่ได้ไงพอใส่โล่ได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของความถึกที่ขึ้นนะครับสามารถจะใส่การ์ดกบแดงได้นะครับหรือว่าสามารถที่จะใส่การ์ดแบบการ์ดฮอร์อย่างเงี้ยที่ได้ P damage reduction นะครับแล้วก็ในส่วนของออฟเมลมันก็จะมีในส่วนของออฟเมลเพิ่มเข้ามาด้วยเนาะท
ทีนี้ในส่วนของเซตนะครับสำหรับคาถามือเดียวเนี่ยนะครับจะใส่เป็นการลบ global cooldown นะครับลบ 14% นะครับหรือว่าคาถาเคิร์ดนะครับแล้วก็โล่นะครับจะใส่เป็นวาเคลลี่นะครับแล้วก็ในส่วนของชุดเนี่ยนะครับจะใส่เป็นสปินเนาะแล้วก็ถ้าเป็น2มือเนาะก็จะเลือกเป็นโครนอสนะครับแล้วก็ตรงส่วนของออฟด้านในเนาะถ้าเป็นไปได้ก็พยายามเอา ignore mdef นะแต่ว่าจริงๆตรงเนี้ยผมไม่อยากย้ายไปย้ายมานะครับมันเสียไอ้แต้มตัวเนี้ยเนาะก็ถ้าเราเป็นเศษเล่น 5-5 อยู่แล้วเรามีคาถาทองสักอันนึงเนี่ยนะครับก็อาจจะหา ignore mdef ขึ้นมาสักอันนึงก็ได้นะถ้าเกิดว่าหาได้นะถ้ามันซ้ำกันนะแล้วก็ในส่วนของโล่นะครับพยายามหา p damage reduction นะครับเรื่องต่อมานะครับก็คือในเรื่องของออฟแมวเนาะออฟแมวก็จะเป็นคล้ายๆเดิมนะครับกับที่เคยทำคลิปไว้นะครับก็จะเป็นหัว PVP นะครับอันนี้จะเน้นไปที่ pdef นะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการกันก็คือจะเป็นพวกสายที่มันเป็น p damage เนาะก็พาราดินแลกเลือดอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแอสนะครับอันนี้แอสเนี่ยสำคัญมากเลยคือมันน่ารำคาญสำหรับสายวิสาอย่างเรามากนะฮะอันนี้ก็จะเป็น pdef เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับในส่วนของเสื้อเนี่ยสามารถที่จะใส่เป็นทรานได้นะครับซึ่งทรานเนี่ยสิ่งที่เขาจะให้นะครับก็คือคีดาเมจเลสนะครับก็คือการกันคี 3% นะครับตรงนี้ก็ใส่เป็นทรานได้นะครับสำหรับเสื้อถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่วิทนะแล้วก็ตรงส่วนโล่นะครับก็ใส่เป็นสโตนสกินนะครับอาวุธเนี่ยนะครับเป็นเอ็มบูนนะครับถ้าเกิดว่า2มือก็จะเป็นเอ็มบูนเหมือนกันเนาะแค่จะไม่มีโล่เท่านั้นเองนะครับแล้วก็อันนี้จะใส่เป็นเบรสซิ่งนะฮะซึ่งตรงส่วนมัฟเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันสามารถที่จะเลือกใส่เป็นทรานได้ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหากับพวกเศษหรือว่าวิสาเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็จะใส่เป็นสโตนสกินเนาะซึ่งตัวเลือกเนี่ยนะครับมันก็มีทรานเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าอาจจะติดสโตนสกินไว้นะครับสัก2ชิ้นนะครับแล้วก็ทรานไว้สัก2ชิ้นก็ได้นะเพราะว่ามันจะได้กันแบบพวกไนท์อะไรพวกนี้ด้วยเนาะสำหรับสโตนสกินนะฮะประดับก็เป็นเอ็มบูนนะครับอันนี้ก็จะเป็น PP ทั้ง2ชิ้นเลยนะในส่วนของการ์ดนะครับก็จะเป็นขนาดกลางกับเดมิฮิวแมนเนาะถ้าเกิดว่ามีไฮด้าแท้ก็ใส่ไฮด้าแท้นะครับแล้วก็ในส่วนของโล่เนี่ยนะครับคุณสามารถเลือกใส่การ์ดเอ็ดการ์ได้นะการ์ดเอ็ดการ์ที่เป็นการ์ดทองนะครับที่จะบวกพีดาเมจรีดักชั่นเนาะเอาไว้กันแอดอะไรพวกเนี้ยได้นะฮะกับอีกใบหนึ่งนะครับก็คือทาร่าฟ็อกนะครับผมยังไม่มีทาร่าฟ็อกนะฮะโอเคเสื้อเนี่ยนะครับผมจะใส่เป็นเครมมี่นะฮะมัฟก็จะใส่เป็นการธาตุน้ำนะครับกับในส่วนของฟิลโดรานะครับจริงๆจะใส่การธาตุน้ำ2ใบก็ได้นะครับเป็นใบนี้2ใบก็ได้นะแล้วก็รองเท้าจะเป็นมูนกับเวอร์ริตนะครับถัดมาก็คือเป็นเวทนะครับแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ต้องใส่การ์ดขุดเนาะแล้วก็ในส่วนของหัวนะครับคือผมไม่ได้เลือกใส่โล่เนาะเป็นเอ็ดการ์นะผมก็เลยจะใส่หัวเป็นฟาโรนะครับเพื่อที่จะเอา M damage บวก 2% นะครับอีกใบหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ์ดแคมป์แล้วก็จะมีการ์ดกันเดมิฮิวแมนมอนสเตอร์นะครับบัฟเฟอร์เมดปัปเป็ดนะครับที่ดรอปมาเนาะถัดมาส่วนสำคัญในส่วนหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของ middle นะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณมองว่าการลงทุนกับ middle เนี่ยนะครับคุ้มนะครับก็สามารถที่จะมาไล่อัพ middle ได้นะครับอย่างของผมเนี่ยก็อัพ middle of wisdom นะครับเพื่อที่จะเอาค่า M damage นะครับบวกขึ้นมาจนถึงเลเวล50แล้วนะครับแล้วก็จะมีmiddle ที่บวก ADK ไว้เนี่ยผมจะอัพไว้20นะครับส่วนชิ้นอื่นๆเนี่ยคือผมจะพยายามอัพให้มันได้ที่เลเวล20นะครับเพื่อที่จะเอาตรงส่วนนี้นะครับให้มันได้อยู่ที่ประมาณ 5% นะไม่ว่าจะเป็น M reduct นะครับหรือว่า P reduct เลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของขนนกนะครับอันนี้คือขนนกที่ผมปรับมาใหม่แล้วกันเนาะซึ่งตอนนี้นะครับผมจะใช้เป็นในส่วนของพรีเซตเดียวละนะครับก็คือจะใส่เป็น1ขาวนะครับในช่องแดงนะครับแล้วก็ทำไว้ที่เลเวล5นะครับเพื่อจะเอาทั้งค่าเจาะนะครับแล้วก็จะใส่ไลท์นะครับเพื่อที่จะเอา M damage ในส่วนของแถวแดงนะครับผมจะทำไว้ที่เลเวล5นะครับตรง2แถวล่างเนี่ยนะครับผมจะทำไว้ที่เลเวล5เหมือนกันแต่ผมจะใส่แดงล้วนไว้เลยนะครับเพื่อที่จะเอาค่า ignore mdef นะเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะได้ค่า ignore mdef บวก44นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะแล้วก็อันนี้จะได้ ignore mdef อยู่ที่47ขึ้นอยู่กับเลเวลของขนทองกลางนะครับหรือว่าทองเล็กแล้วก็ในส่วนของช่องดำนะครับก็จะใส่เป็นขาว2ช่องนะครับแล้วก็ดำ2ช่องนะครับแล้วอันเนี้ยจะใส่เป็น justice นะครับเพื่อที่จะเอา pdef บวก18นะครับแล้วก็ pdk mdk บวก9นะตรงส่วนเนี้ยนะสำหรับช่องนี้เนาะผมจะใส่ชุดไว้1ช่องนะครับจริงๆอนาคตนะก็อยากเปลี่ยนชุดแหละนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้การที่จะเอาค่า pdef มาเนี่ยนะครับเพื่อที่จะกันพวกดาเมจกายภาพเนี่ยนะครับมันทำให้เราสามารถที่จะยืนได้มากกว่าแล้วกันเนาะตรงส่วนนี้นะครับก็เลือกเอาได้นะว่าจะใส่เป็นชุดนะครับหรือว่าจะใส่เป็นแบบวิทก็ได้นะครับแต่ผมว่าเลือกใส่เป็น justice นะครับอันนี้ก็จะทำไว้ที่เลเวล3 2ช่องนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยนะครับก็จะเป็นเลเวล2นะครับเลเวล2นะครับแล้วก็เลเวล2นะครับก็ย้ำอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ2ช่องล่างอ่ะผมจะใส่เป็นสีแดงล้วนนะครับจะเอาค่าเจาะนะครับแล้วก็อันเนี้ยนะครับจะใส่เป็นไลท์ไว้1อันนะครับเพื่อที่จะเอา M damage บวก 0.6% นะครับให้มันได้โมนัสตรงนี้มาสักนิดนึงเนาะถัดมาก็คือส่วนของเพชรนะเพชรเนี่ยผมจะใส่เป็นแบบเรียกว่าเป็นสายเดฟเลยอ่ะก็คือจะเอาด้วงนะครับกับหมูเนี่ยนะครับมาลิงก์เพื่อที่จะทำให้เรายืนได้นานที่สุดนะครับแล้วก็ไม่มีตัวบวกดาเมจเลยนะครับก็จะเป็นบัฟโฟนะครับเอาไว้เพื่อดูดเลือดได้นะครับหรือว่าโซฮีเอาไว้เพื่อดูดเลือดได้นะฮะในส่วนของเมาส์ก็เหมือนเดิมเลยนะครับพยายามเน้น2อันบนให้ได้นะแล้วก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะครับผมจะอัพอันนี้ไว้ที่14นะครับก็คือเป็นไซด์ล่างเนี่ยเพื่อที่จะเอาดาเมจจาก M side monster นะครับลดลง 4% ตรงนี้เนาะที่เหลือเนี่ยก็พยายามจะอัพอันนี้นะครับให้ได้เลเวล39นะครับเพื่อที่จะเอา P def กับ M def นะครับ
แต่ว่าเนี่ยผมอัพไปที่เลเวล39แล้วนะครับก็คิดว่า40เนี่ยจะไม่คุ้มละมาทำอันนี้ให้ได้39ก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางการเล่นวิสาดนะครับต้องบอกว่าวิสาดเนี่ยนะครับมีสกิลซอมกัสนะครับที่แรงมากเลยนะ 4,500% นะครับยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจนะครับก็ลองทำตามได้นะครับแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับว่าจะเล่นเป็น1มือนะครับหรือว่า2มือนะครับหรือว่าอยากจะลองเอาไปเล่นในส่วนของโหมด55ก็ได้นะในเวนชั่นดิวนะอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าปาร์ตี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะเล่นได้ไหมนะครับแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์เนี่ยยังไงฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ